วันกว่าแล้วก็จะฝากเงินมาให้สีเลยที่หลังเราก็ซื้อน้ำก่อน ชุดพี่ซื้อก่อนเร็วพี่ยังไม่ขาย เราต้องซื้อได้ขายลูกได้นะใหญ่เลยจ้าตอนนี้สาหร่ายขึ้นราคามากมายเมื่อวานแม่ดู220 บาทไม่ต้องขายอะไรเลยวางเฉยๆพี่แม่มีแม่คนแล้วล่ะนี่เอาอะไรไหมจ้าดิคุณน้า มาไหมจ๊ะ ไข่เด้อใหญ่
ตัวใหญ่ มันมีอะไรนะจะมีอะไรนะ แกทำตัวเองเลย จะไป ตายไป ใช่ครับ อยากไปนั่งกราบเอาในเขาอะ这个九百。好，10万人，好。นี่อะไรไหมคะไม่ได้ไหม ขึ้นมาไหม จ้า โอเคเอาไปนะ Không, tôi nhìn nhựa nhiều đấy. Tôi nhìn quỵ đây này. 2ที่3 มันไม่ใส่เปลือกหนูเลยอะกระดูกล้าวหน่อยเนี่ยมันจะใส่เปลือกหนูจะกะอะไรอะทำไมรักษาน้ำมันอะน้ำมันอะใส่น้ำมันบางครั้งอะไรดีจ๊ะร้านที่ดินร้านหมูแห้ง ถูกไหมคะ